สวัสดีครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่เตรียมอุดมว่าตอนนั้นเขาเตรียมตัวสอบเข้ามายังไงกันนะครับวันนี้เป็นวันงานสืบสานประเพณีที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเพราะฉะนั้นเราจะพบรุ่นพี่ใส่ชุดไทยจำนวนมากนะครับถ้าพวกเราพร้อมฟังเทคนิคจากรุ่นพี่เตรียมอุดมแล้วไปรับชมกันเลยอยากจะรู้ว่าตอนนั้นที่เตรียมตัวสอบเข้าเตรียมอุดมครับแต่ละคนเตรียมตัวไงบ้างเหรอครับก็คือนี่เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ม .1 เลยค่ะก็ส่วนใหญ่วิชาหลักอย่างวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็คือเราแบบชอบเรียนพิเศษมากกว่าอ่านเองก็เลยเน้นเรียนพิเศษซะส่วนใหญ่แต่ว่าไทยสังคมอย่างเงี้ยก็อ่านเองค่ะของเราเตรียมตอนม .3 ก็เรียนพิเศษทุกวิชาเลยไม่ใช่สายอ่านเองก็คือเรียนแล้วก็ทบทวนไปเรื่อยๆค่ะอ่านหนังสือครับอ่านเป็นพวกสรุปจากพี่ๆหรือว่าเรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆครับของผมคือผมไล่เก็บเนื้อหาให้ครบตอนภายในม .2 เทอม2แล้วม .3 เทอม1ก็เริ่มเก็บที่ไม่ครบที่ตกเหลือแล้วก็ม .3 เทอม2คือทำโจทย์อย่างเดียวครับทำโจทย์เน้นรับประสบการณ์อย่างเดียวก็สำหรับตัวพี่นะคะก็แทบจะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะอาศัยเราใช้ความรู้ที่เราตั้งใจเรียนในห้องมากๆเนี่ยมาตั้งแต่ประถมเนาะจนถึงมัธยมต้นค่ะความรู้เหล่านี้ค่ะก็สามารถเอามาทบทวนในช่วง1 อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะสอบได้ก็รู้สึกว่า1 อาทิตย์สุดท้ายพอเรามีความรู้มาอยู่แล้วมันทบทวนนิดๆหน่อยๆแบบมันก็จะช่วยรีคอร์ความรู้ที่เราเคยได้รับมาแล้วก็สามารถนำสิ่งนั้นมาพอทำข้อสอบได้อยู่บ้างค่ะแต่ว่าอาจจะใช้ดวงด้วยนิดหน่อยเนอะแบบมันก็ช่วยด้วยส่วนหนึ่งที่แนะนำให้เก็บเนื้อหาของม.ต้นให้หมดก่อนที่จะทำโจทย์นะครับเพราะว่าการเก็บเนื้อหาให้หมดเนี่ยเป็นการเหมือนปูพื้นฐานก่อนที่เราจะไปทำโจทย์เพื่อให้เราแบบมีพื้นฐานแน่นๆพอเราทำโจทย์แล้วจะได้แบบเก็ตข้อนี้ทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แนะนำให้น้องอย่าทิ้งวิชาที่ตัวเองรู้สึกไม่ถนัดเพราะตอนนี้อาจจะยังเหลือเวลาเยอะเนาะก็คือให้พยายามเก็บทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะก็มีอ่านหนังสือแล้วก็เรียนพิเศษค่ะก็อ่านหนังสือด้วยเองนะคะแล้วก็เรียนพิเศษเยอะๆแล้วก็ฝึกทำโจทย์ทุกวันค่ะก็ฝึกทำโจทย์เองแล้วก็เรียนเสริมอะไรพวกนี้ตรงที่เราแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เราก็จะเสริมตรงนั้นเยอะๆอะค่ะเรียนพิเศษอ่านหนังสือแล้วก็ทำโจทย์ค่ะเรียนพิเศษอ่านหนังสือแล้วก็มาดูว่าตรงไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจก็อ่านเพิ่มค่ะแล้วก็ทำข้อสอบค่ะเรียนพิเศษอ่านหนังสือแล้วก็ทำโจทย์เหมือนเพื่อนๆเลยค่ะเคยอ่านหนังสือหนักที่สุดในวันหนึ่งเลยที่เคยทำมาเนี่ยคือประมาณกี่ชั่วโมงเหรอครับก็อันนี้คือเป็นช่วงใกล้ๆมากๆวันนั้นคือแบบฟิตอ่านตั้งแต่แบบ7 โมงเช้าถึงตี 1แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะแบบหักโหมตัวเองเกินไปก็พักบ้างก็ดีค่ะนี่ก็ประมาณ10 ชั่วโมงก็เรียนพักๆเอาให้เราแบบพอไหวอย่าหักโหมไม่งั้นมันก็จะไม่ได้เลยผมตอนช่วงอ่านหนังสืออ่านประมาณแบบ5-7 ชั่วโมงครับผมประมาณ4 ชั่วโมงครับเทคนิคของแต่ละคนนะครับตอนนั้นก็อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะครับวันละประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับแล้วก็เรียนพิเศษให้พวกพี่เลยครับพี่ๆแต่ละคนให้กำลังใจน้องๆที่จะเตรียมตัวสอบในปีถัดมาหน่อยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากมาเป็น TU87 หรือ TU88ให้ตั้งใจอ่านหนังสือยังไงคิดว่าถ้าทำตั้งใจจริงยังไงก็ความพยายามนั้นก็จะส่งผลให้น้องสอบติดเองครับก็อยากให้น้องๆอ่านไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกดดันตัวเองเกินไปไม่ต้องเครียดแค่อ่านไปเรื่อยๆแบบอ่านทีละเทคนิคทีละอันแบบพอไปเจอโจทย์มันก็จะทำได้เองแบบอ่านหนังสือให้แบบมีคุณภาพแบบอย่าอ่านแบบเยอะๆทีเยอะๆแต่ว่าไม่จับประเด็นอะไรไม่ได้ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอยากจะเตรียมตัวตอนนี้หรือว่าอาจจะช้ากว่านี้หรืออาจจะเหลือแค่1 อาทิตย์สุดท้ายก็ไม่ต้องกังวลไปเลยเพราะว่าแน่นอนว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แล้วก็ปาฏิหาริย์สามารถเกิดขึ้นได้เสมอค่ะอย่างที่มิมี่บอกนะครับไม่ได้แปลว่าเราเตรียมตัว5 เดือนหรือเราเตรียมตัว1 ปีแต่แปลว่าเราจะติดนะครับแล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะทำข้อสอบได้ดีหรือเปล่าว่าพอเจอข้อสอบจริงแล้วข้อนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลาเลยแต่อยู่ที่ว่าตัวเราเองว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับก็อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะคะก็สู้ๆแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างอย่าหักโหมจริงๆเพราะว่าหักโหมมันก็ไม่ได้อะไรเลยแบบที่โรดบอกใช่ก็สู้ๆเอาเท่าที่ตัวเองไหวฝึกไปเรื่อยๆค่ะความพยายามไม่เคยทำร้ายใครขอบคุณค่ะทีนี้พอเหลือเวลาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมครับถ้ามีเวลานะครับให้ลง Final Sheet ของพี่คนนี้เลยนะครับ YC Institute
ผมก็แนะนำครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้เยอะเลยเพราะว่าเนื้อหาครบถ้วน